목적, 형용적 목적 이런 그 역할이 있거든요. 근데 왜 이러냐면은 헬라어가 이렇게 돼 있어요. 명사 하나하고 그리고 형용사 하나가 있으면 영어도 완전한 문장이 안 되고 한글도 완전한 문장이 안 되고 독일어도 완전한 문장이 안 되고 불란서어도 완전한 문장이 안 되고 태국은 내가 모르겠고 그런데 헬라어는 완전한 문장이 돼요. 명사만 있으면 자, 명사하고 형용사만 있다면 다른 나라 말들은 완전한 문장이 안 되는데 헬라어는 명사하고 형용사만 있어요. นิสัยลักษณะของภาษากรีกก็รู้สึกไม่เหมือนกับภาษาบทของภาษาของเราตรงก็ภาษากรีกต้องมีครบชุดถึงจะเป็นประโยคได้แต่ว่าที่นี้ไม่ใช่เป็นอย่างนี้แล้วเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้เป็นอย่างนั้นนี่ไม่เหมือนกับภาษาของเราทุกภาษาสงสัยภาษาไทยเป็นอย่างนี้ภาษาเกาหลีมาบอกภาษาเกาหลีภาษาอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นมันไม่ได้เลยแต่ว่าภาษากรีกนั้นได้อยู่เราคิดว่ามันขาดอยู่ยังไม่สมบูรณ์แต่สมบูรณ์ได้ 그러니까 이제 이 경우 이제 그게 여기 적용이 돼요. 예를 들어서요, 사람이라는 명사하고 좋은이라는 형용사가 있으면 두 가지로 해석을 할 수 있어요. 사람은 좋다라고도 해석이 되고 그게 서술적이고요. 형용적은 좋은 사람 이렇게도 해석이 돼요. เมื่อเราบอกว่าคนดีมันจะอยู่นี่เลยคนดีทรงก็ดีก็เป็นที่สำคัญแค่นั้นแหละทุกคนดีเป็นอย่างนั้นถ้าคนบางคนนั้นดีอย่างนั้นเราตีความหมายเป็นอย่างไร 그 구조가 바로 여기 나타나요. 구라페, 세오프루스토스 두 개만 있어. 동사가 없어요. ที่นี่กราฟเตลโนสอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้น่าจะมีเป็นอะไรภาษาอะไรนะมีเป็นบอกไม่มีแต่ว่ามันสมบูรณ์ 그래서 이거를 형용적으로 해석을 하면 하나님의 영광으로 된 성경 이렇게 되는 거예요. และที่ความหมายอันหนึ่งว่าพระคัมภีร์ที่ถูกเขียนโดยโดนใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그런데 서술적으로 받으면 모든 성경은 하나님의 영광으로 된 것으로 이렇게 해석이 되는 거예요. ที่ความหมายอีกอันหนึ่งพระคัมภีร์ทั้งหมดโดยโดนใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그러면 이제 이 두 종류, 두 가지의 해석법에서 어느 쪽을 택하느냐, 서술적이냐, 형용적이냐, 이거를 결정을 해야 돼요. ถ้าอย่างนั้น 교수님들은. พวกเราต้องศึกษาอย่างดีๆแล้วต้องเลือกเอาอย่างนี้หรือเอาอย่างนั้นหรือ 그런데 이제 항상 성경은 인간을 위해서 하나님이 기록했는데 그것을 언어로 기록했기 때문에 언어의 가장 중요한 특성은 문맥, 맥락을 보는 겁니다. แท้ที่ในพระคำของพระเจ้าไม่ใช่เป็นภาษามนุษย์ของเรานี่แต่ว่าถูกเขียนโดยภาษามนุษย์ของเราเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเนี่ยต้องดูว่านี่มาจากไหนจะไปที่ไหนต้องดูข้างหน้าข้างหลังต้องดูถึงจะมีความหมายคืออะไรเราก็เข้าใจได้ 그런데 그 맥락을 보면 테오프루스토스 다음에 그리고 카이가 나오고 그 다음에 오펠리모스라는 유익한이라는 역시 형용사가 두 개가 나와요. 근데 형용적으로 해석을 하면 문장이 되지를 않아요. 서술적으로 해석을 해야 테오프루스토스도 살고 오펠리모스도 살아요. แต่เมื่อเราดู
ที่สำหรับคำศัพท์ที่ช่วยคำศัพท์อื่นมีสองอันเลย อย่างนี้ถ้าเราพิจารณาที่ความหมายไม่ถูกแล้วมันที่ว่าหมายไม่ได้แต่ว่าถ้าเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งที่เราอธิบายแล้วเหมือนที่พยายามช่วยคำศัพท์สำคัญอย่างนั้นแหละเข้าใจทั้งสอง 그러니까 결과적으로 우리는 이 세오프루스토스, 파사그라페 세오프루스토스를 서술적으로 해석해서 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 라고 보는 것이 옳습니다. เพราะฉะนั้นพวกเราเหมือนแปลว่าภาษาไทยแปลยังไงครับ2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 16 พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือน โอเคข้างหน้าเนี่ยเหมือนที่เมื่อกี้อธิบายนั่นแหละเหมือนภาษาไทยก็แปลอย่างถูกต้อง 그 다음에 이제 또 이 교수님들이 또 해야 할 일이 또 뭐냐 하면요. 이 세오프루스토스가 능동적으로 역할을 하느냐, 수동적으로 역할을 하느냐에 따라서 성경 영감에 영향을 미쳐요. คำศัพท์เตโอพุลุสโตสนี่แหละเราที่ความหมายเหมือนถูกบังคับหรือเขาทำเองเราก็พิจารณาอย่างนี้แล้วก็รู้สึกต้องอิทธิพลถึงโดนใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ 능동적으로 받으면 성경이 영감을 시키는 겁니다. ถ้าหากว่ามันเหมือนคิดเองไม่ใช่คนไม่บังคับอย่างนั้นแหละเหมือน성경이 뭐라고요? 영감시키고 감동 주는 거예요. พระคัมภีร์ก็ได้รับดลใจและให้เราได้รับพระพร 아까 신정통주의에서 내게 성경이 감동을 주면 그 부분이 하나님의 말씀이다 라고 생각했었던 것처럼 능동적으로 세오프루스토스를 생각을 하면 성경이 내게 감동을 주는 것으로 같은 입장으로 해석하는 겁니다. เมื่อแล้วออสตอกเขาตีความหมายว่าถ้าพระคัมภีร์โดนใจผมนี่เป็นพระคำของพระเจ้ากับเมื่อที่อธิบายนั้นไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราตีความหมายอย่างนั้นเหมือนไปด้วยกันกับเขา 그러나 이 문장 속에서 이 세오프루스토스는 능동적으로보다는 수동적인 역할로 받는 것이 문맥에 의해서 확증이 됩니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูประโยคน่าจะไม่ใช่ทำเองคนบังคับไปทำนะ 그러니까 성경이 내게 감동을 주는 의미가 아니라 성경이 영감되어졌다라는 뜻이에요. ไม่ใช่พระคัมภีร์นี้ให้อิทธิพลถึงของเราไม่ใช่แบบนั้นคือพระคัมภีร์นั้นแหละถูกโดนใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예, 그러니까 모든 성경, 파사브라페, 모든 성경이 하나님의 영감으로 되었다라고 말하는 겁니다. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ทุกตนถูกโดนใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็แปลเป็น 그래서 성경 영감은요 객관적인 영감입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อพระคัมภีร์โดนใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมันไม่ใช่ส่วนตัวส่วนรวม 이 성경이 방 안에 있어도 하나님의 말씀이고 화장실에 있어도 하나님의 말씀이고 나한테 오늘은 감동을 주었는데 하나님의 말씀이고 집사람하고 싸워가지고 정신이 하나도 없을 때 읽으니까 감동을 안 줘도 하나님의 말씀이에요. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ที่โดนใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ถือว่าพระคัมภีร์อยู่ที่ไหนก็ตามเป็นพระคัมภีร์เลยมันพระคัมภีร์ที่โดนใจผมประทับใจไม่ประทับใจไม่เกี่ยวก็เป็นพระคำของพระเจ้า 그래서 여기 바울 사도가 디모데에게 죽기 직전에 이게 디모데 후서가 감옥 2차 감옥에서 쓴 거거든요.
죽기 직전에 이 귀한 말씀을 남겼는데 파사그라페 테오플루스토스 카이 오펠리모스라고 이제 쓴 그 의미는 모든 기록된 성경인데 성경의 질을 가진 구약 플러스 이미 기록된 질을 가진 모든 성경이 하나님의 영감으로 정확무오하게 객관적으로 기록된 책이다. 이렇게 가르치는 겁니다. เพราะฉะนั้นเมื่อพระคำของพระเจ้าพูดไว้อย่างนี้ที่พระเจ้าใช้อาจารย์เปาโลสุดท้ายที่ก่อนไปสวรรค์ก็เขียนไว้เพราะว่าก่อนนั้นไม่มีนี่เป็นสุดท้ายและครั้งเดียวนี่พระคัมภีร์นั้นแหละถูกกลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระคัมภีร์เราก็มีพระคัมภีร์ใหม่ก็มีช่วงนั้นเราอธิบายแล้วพระคัมภีร์ยังไม่ถูกเขียนนั้นต้องมีมันรวมด้วยนะ 예, 그래서 그 성경의 중요성, 특별히 교수하고 목사님들은 이 성경의 중요성을 인식하지 않으면 그러면 그냥 헛일하는 거예요. เพราะฉะนั้นผู้รับใช้พระเจ้าก็ดีผู้สนพระคัมภีร์ก็ดีถ้าพระคัมภีร์นี้ไม่สำคัญไม่คิดอย่างนั้นแหละนี่ไงเป็นทำหน้าที่ไหม 그리고 이 테오플루스토스라는 용어는 신약 성경에 딱 한 번 사용됩니다. คำศัพท์เตโอคูลุสโตสก็ใช้ครั้งเดียวนะ 그 용어를 바울 사도가 만들어 가지고 그렇게 우리에게 성경의 영감됨을 가르치고 있는 겁니다. เมื่ออาจารย์เปาโลตั้งคำศัพท์อย่างนี้และให้เราเข้าใจว่าพระคัมภีร์ตรงใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ 이제 베드로후서로 가자고요. ถ้าอย่างนั้นเราต้องไป2เปโตรบทที่ 1ข้อที่20ถึง21 2 ที่ 1 ข้อ 21 20ถึง21 예. 20 21 20ที่เลยอ่านนะ อ่านเลยหรือยังไม่ทำแล้วอ่านทำเลี้ยงไม่ก่อน ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนว่าคือผู้หนึ่งผู้ใดจะตีความหมายคำของผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์เอาเองไม่ได้ เพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะนั้นไม่ได้มาจากความคิดในจิตใจของมนุษย์ แต่มนุษย์ได้กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้าตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงดลใจเขาอาเมน โอเคข้อที่20 เปิดทางทางเตอันนี้สภาพ 예. 거기 เป็นความจริงภาษาบาลี 태국 성경은 혹시 네. 모든 성경은 먼저 알 것은 성경의 모든 예언은 사사로이 부을 것으로 돼 있어 부은 것으로 돼 있어. และต้องตีความหมายที่เป็นจะอ่านดูอีกครั้งหรือเปล่าอ่านดูอีกครั้งสุดท้าย สองข้อเลย อ่านข้อเดียว ไม่ได้เรา เพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะนั้นไม่ได้มาจากความคิดในจิตใจของมนุษย์ แต่มนุษย์ 베드로 후서 1장 20절 21절 เมื่อกี้เราอ่านไม่ ว่าถูกต้อง ถูกต้องหรือ ข้อ ที่ 20 ที่เป็นแล้ว ผมไม่ถูกต้อง 20ที่ โอเค อีกต่อไปโลที่หนึ่งข้อ20เป็นนะครับ ค่ะถูกต้อง สองนี้เดิม สองเปโตร ใช่ สองเปโตร1 20 21 บทที่ และสุดท้ายบอกว่าแก้อะไรก็แก้ แต่มนุษย์ได้กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้า ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรง ไม่ได้ และแก้มา ดลใจเขาแก้ เอาเองไม่ได้ อ๋อ เอาเองไม่ได้เหรอ ไม่ได้มาจากความคิดในจิตใจของมนุษย์ไม่ได้มาจาก 사람의 생각으로 풀 것이 아니다. 그러니까 풀 것으로 써 있구나. 푼 것으로 가는 거야. 네. 우리 ตี 성경이 ความไม่ได้ตีความหมายตีความหมายเป็นมี อะไรครับ 풀 것으로. ตีความหมาย 오케이, 네, 알겠어요. 네, 거기에 문제가 있어요.
มีปัญหาอยู่ตรงนี้ 예. 그래서 여기 이제 보시면 이 먼저 할 것은 모든 성경의 모든 예언은 사상을 풀 것이 아니니 예언은 언제든지 사람의 뜻으로 낸 것이 아니요 오직 성령의 감동하심을 받은 사람들이 하나님께 받아 말하는 것이라 이렇게 되어 있거든요. 그런데 여기서 모든 예언은 했을 때 이게 예언만 가리키느냐 아니면 성경 전체를 가리키느냐 요걸 판단을 해야 돼요. ที่นี่บอกอะไรกันพยากรณ์หรือ ไม่ไม่ คำข ผู้ อง เผยพระวจนะ อ๋อ คำ ผู้เผยพระวจนะโอเคคำของผู้เผยพระวจนะนี่ได้มีปัญหาบอกว่านี่ความหมายคือหมายความว่าหนังสือผู้เผยพระวจนะเท่านั้นหรืออย่างนี้แล้วมีปัญหา 네. 바울 사도가요. 베드로 사도가요. 베드로 사도가 모든 예언이라고 했을 때 이 예언의 가치, 성경의 가치를 생각했냐? 아니면 성경의 예언의 확실성과 신뢰성을 생각했냐? 요걸 분간을 해야 돼요. เมื่อที่ความหมายข้อนี้ต้องเข้าใจว่ามีสองอย่างโมโหสมบูรณ์ชนโชง 확실성과 신뢰성. นี่เป็นมันยังแต่ต้องและไว้ใจได้ไหมอันหนึ่ง두 번째 확실성. 나타나서 아니 그거를 그러니까 가치, 성경의 가치, 예언의 가치냐, 밸류냐, 아니면 certainty, 확실성이냐 이 둘을 얘기하는 거죠. ค่าคำปล่อยพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่ใช่นะ두 번째는 뭐라고? 확실성. 확실มันแน่ใจของพระเจ้าหรือเปล่านี่สองอย่างนี้ 이 맥락 속에서요 바로 19절로 가시면 ข้อที่19 우리에게는 더 확실한 예언이 있어 라고 확실성을 지지를 해요. ที่นี่อ่านตัวบ้างก่อนข้างหน้า มีคำเผยพระวจนะที่แน่นอน แน่นอน그러면แน่นอน 그러면 แน่นอนยิ่งกว่านั้น 그러면 이제 여기 모든 예언할 때 베드로의 머릿속에는 예언 부분만 생각하는 게 아니고 왜냐하면 가치가 아니고 확실성이니까 예언은 확실성이 없어요. 사실은 미래의 것을 얘기했으니까. 그래서 확실성은 모든 성경 전체를 생각하면서 지금 이 말씀을 쓰고 있다라는 결론이 나오는 겁니다. ความแน่ใจนั่นแหละเขาเขียนกำลังคำนั้นนี่มันคิดถึงคือเป็นพระคำของพระทั้งหมด근데 그 다음에는 확실성만 따로 같이 예언은 확실성이 없는데 베드로가 지금 예언은 미리 내다보니까 이루어지지도 않았고 확실하지도 않은 그런 상황인 게 예언인데 여기서 확실성을 얘기를 하는 것은 성경 자체 그거는 확실하기 때문에 오히려 성경 자체를 생각하고 썼다. แท้จริงแล้วคำพยากรณ์ของอนาคตพระชนไม่แน่สำหรับเราไม่แน่เพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์เปโตรกำลังพูดอยู่นั่นแหละไม่ใช่เรื่องนี้เลยสำนักที่เขียนไว้ไม่เกี่ยวกับที่คำพยากรณ์นี้เพราะฉะนั้นที่ความหมายเราต้องระวัง 그래서 이제 쉽게 얘기하면요 베드로 사도가 이 말씀을 쓰는 것은 모든 성경을 생각하면서 썼지 예언 부분만 생각하고 썼다고 생각할 수 없다는 겁니다. พูดง่ายๆเมื่อเขาเขียนเนี่ยเราคิดถึงคือเป็นคำพยากรณ์ธรรมชาติพระคำพิธามหมดเลยนะ 왜냐하면 논리적으로 예언만 생각하고 썼다고 할 수 없기 때문에 เพราะว่าเราคิดว่าเมื่อเขาคิดเฉพาะคำโดยพระวจนะคำพยากรณ์ไม่ใช่เลย 이 월필드라는 훌륭한 신학자인데요.
그분이 이렇게 얘기를 했어요. 본문에 성경의 모든 예언을 해석하면서 본 구절이 구약 전체를 가리키는 것으로 해석해야 한다. นักตีความหมายพระคัมภีร์โมดบีเขาบอกว่านี่ข้อนี้แน่ชี้ถึงพระคัมภีร์ทั้งหมดเลยไม่ใช่คำแต่ของธรรมะ 그런데 이제 그렇게 모든 성경은 하면서 이제 시작을 했는데요. 여기서 베드로 사도가 성경이 될 수 있는 것과 없는 것을 구분을 해요. แต่ดูโมนาที่อาจารย์เปโตรรู้สึกแปลงเลยเป็นหนังสือที่เป็นพระคำของพระเจ้าได้ครับที่ไม่ได้ต้องแปลงอยู่ 이제 그래서 아까 사사로이 푼 것과 사사로이 풀 것의 차이가 나오는데요. เพราะฉะนั้นคือหมายความว่าเมื่อที่ความหมายเป็นส่วนตัวไม่ได้หรืออย่าทำหรืออย่าทำต่อไปอย่างนั้น 베드로 사도가 풀 것이라고 했다면, 풀 것을 생각했다면 무슨 뜻이냐면 모든 성경은 개인적으로 우리들이 사사로이 개인적으로 해석해서는 안 된다라고 말하는 거나 다름이 없어요. แท้จริงนั้นอาจารย์เปโตรพูดอย่างนี้คือพระคัมภีร์นั้นแหละอย่าตีความหมายส่วนตัวความคิดของตัวเองเลย 그러면 그 개인이 해석하는 것을 금하는 것이 바로 이 표현의 뜻이냐? 아니면 성경 저자가 푼 것, 성경 저자의 행동을 생각하면서 이 말씀을 썼냐? 이거를 구분을 해야 돼요. ถ้าอย่างนั้นเราต้องเข้าไปอีกนี่ผู้ที่เขียนพระคัมภีร์นี้เนี่ยความคิดของเขาหรือคนอื่นต้องแบ่งอย่างนั้นด้วย 그러니까 이 문맥으로 봐서요. 문맥으로 봐서 베드로가 성도들 개인이 성경 풀어서는 안 된다. 그렇게 얘기를 했으면 우리 풀면 안 돼요. 교수들도 풀면 안 돼요. ก็บอกว่าความหมายที่ความหมายพระคัมภีร์มันส่วนตัวลักษณะมันไม่ได้แค่นั้นแหละแม้แต่พวกเรานี่ที่ความหมายไม่ได้ 그 말을 하길 원하는 게 아니고 바로 베드로 사도는 성경이 만들어질 때 성경 저자도 지 맘대로 막 써서 기록한 게 아니다. 이렇게 지금 말하고자 하는 거예요. แต่สิ่งนั้นมันไม่เกี่ยวกับที่ความหมายแม้แต่ผู้ที่เขียนพระคัมภีร์มันเร็วแต่เขาเขียนอย่างนี้ไม่ใช่แต่อย่างนี้ครับเขากำลังพูดอยู่อย่างนั้น 그렇게 받아야 21절 뜻과 연관이 돼요. เมื่อเราที่ความหมายอย่างนี้แล้วถึงจะเข้าไปข้อที่21แล้วก็เข้ากันได้ 보세요. 이제 각자 푼 것으로 생각할 경우 이거거든요. 20절에서 성경은 각자 풀면 안 된다. 그런데 21절은 성경 연관 얘기를 하거든요. 이게 무슨 연관이냐고. 논리적으로 맞지는 않아요. เมื่ออย่าตีความหมายส่วนตัวเลยพูดไว้ข้อที่20แต่ข้อที่21นั่นแหละบอกว่าพระคัมภีร์นี้เป็นตัวโดนใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มันเหมือนเข้ากันไม่ได้ 그러나 성경이 기록될 때 성경 저자들이 함부로 기록하지 않았다는 것을 이 얘기를 했다면 21절에 그 성경은 하나님께서 영감한 사람들을 사용해서 하나님이 쓰신 것이다 라고 논리가 아주 잘 맞아들어요. แค่นั้นแหละเข้ากันได้อย่างไรคือเมื่อผู้ที่เขียนพระคัมภีร์นั้นแหละเขาไม่ใช่เร็วแต่เขาเขียนเลยตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและทำให้เมื่อเขาเขียนนั้นแหละถูกโดนใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วข้อที่20กับข้อที่21เข้ากันได้ 그렇기 때문에 만약 이제 각자가 푼 것으로 생각을 하면 성경의 기원 누가 이 성경을 주셨다 하는 그 성경 저자가 그냥 없어져 버려요.
เมื่อเราตีความหมายว่าทุกคนใครก็ตามนั้นแล้วแต่แทนนั้นเลยผู้เขียนนั้นเลยหายไปเหมือนเจ้าคนนั้นหายไป 그러나 저자들이 스스로 그냥 이렇게 저렇게 쓴 것이 아니라고 풀면 그러면 성경의 저자가 하나님이라는 것을 분명하게 제시하는 거예요. หมายความว่าผู้ที่เขียนพระคัมภีร์นี่เขาไม่ใช่แล้วแต่เขียนอย่างนั้นถ้าเราตีความหมายอย่างนั้นคือไม่ใช่เขาเขียนผู้เขียนนั้นเป็นพระเจ้า 그래서 이제 그 본문에요 좀 특별한 헬라어 용어가 사용이 됐는데 그게 이디아스 에필루세우스라는 이 에필루세우스라는 용어예요. คำศัพท์เอพิลูเซอุสนี่คำศัพท์นี้สำคัญ 그래서 이 에필루세우스를 여러 가지로 이제 해석을 하는데요. 특별히 하나님이 해석해 주셨다는 뜻으로 사용이 돼요. นี่คำศัพท์นี้บอกว่าคือผู้ที่แปลผู้ที่ตีความหมายพระคัมภีร์คือเป็นพระเจ้า 이 아퀴라라는 그 기독교 학자가 있었는데 아퀴라가 요셉이 술 맡은 관원장의 꿈을 해석할 때 그 해석도 에필루시오스라는 용어를 썼어요. คำศัพท์อย่างนี้ใช้ได้อยู่ที่เมื่อผู้ที่เป็นนักศาสนศาสตร์คนหนึ่งอคิละเขาเขียนเรื่องของผู้ที่รับผิดชอบเล่าของสัตว์ของสมัยโยเซฟนั่นแหละใช้คำศัพท์ด้วยกันนี้ 근데 그 요셉의 꿈의 해석도 누가 주었냐? 하나님이 주셨거든요. แต่เรารู้ว่าเมื่อแก้ฝันของโยเซฟนั้นมาจากไหนมาจากพระเจ้า 그리고 헐마스도 여러분들 아실 텐데 이 에필루시스를 하나님이 계시하신 해석을 가리키는 것으로 그렇게 가르쳐요. นักศาสนาศาสตร์พอลมัสก็บอกว่าเมื่อนี่อคิละเขาตีความหมายอย่างนี้ก็มาจากพระเจ้า 그리고 우리가 성경 에스겔서를 읽으면 에스겔 37장 1절에서 10절 이게 에스겔에게 하나님께서 마른 뼈에 대해서 이상을 보여주세요. เอสเกลบทที่37ข้อที่1ถึง10ก็เป็นมันกระดูกเฮ็ดก็เป็นนิมิตก็เขาดูอยู่ 그리고 그 해석을 바로 다음 절 11절서부터 14절에서 하나님께서 직접 해석해 주세요. แต่นิมิตอย่างนี้มนุษย์เราได้ทำไม่ได้แต่เอสเกลบทที่37ข้อที่11ถึง14ที่พระเจ้าที่ความหมายว่าพระเจ้าโดยตรง 예레미야도 역시 마찬가지고요. เยเรมีก็เหมือนกัน 예레미야 13장 1절에서 4절에 예레미야에게 하나님께서 허리에 띈 띠를 유브라데 강가의 바위들에 감추도록 명하세요. เยเรมีบทที่12ข้อที่1ถึง4เป็นที่อะไรนี่ เข้มขัด เข็มขัดของเยเรมีก็ซ่อนตัวไว้อยู่ที่ดีมอะไรยูพระเทส 그리고 이제 여호와께서 예레미야에게 유브라데로 가서 거기 감춘 띠를 취하라 그렇게 명령을 해요. ต่อมาไปที่โน่นแล้วที่คุณซ่อนไว้แล้วเอาไปเลย 그런데 감추어뒀던 곳에 가서 그 띠를 취하니까 이게 썩어 있었어요. แต่เมื่อไปที่โน่นจะเก็บที่เป็นเข็มขัดอย่างนี้เสียหมด 이 상황 속에서 여호와 하나님께서 말씀도 주실 뿐만 아니라 거기에 그 말씀에 대한 해석도 주세요. สภาพเป็นอย่างนี้คือหมายความว่าเมื่อพระเจ้าตรัสและให้ที่ความหมายที่คำตรัสของพระเจ้าด้วยสถานการณ์ 그 해석이 이 썩은 배띠의 교훈은 하나님이 유다의 교만과 예루살렘의 큰 교만을 이같이 썩게 하겠다라는 교훈으로 해석을 해주신 거예요. หมายความว่าคำสอนของพวกยิวดาห์
ก็รู้สึกเสียไปอย่างนั้นเหมือนเน่าเลย 이게 이제 무슨 의미냐면은 선지자들에게 하나님이 계시를 해주셨을 뿐만 아니라 또한 하나님이 그 계시를 해석해 주셨다는 것을 증명하는 겁니다. หมายความว่ามีเชื่อได้ว่าพระเจ้าให้มันนิมิตและให้พระเจ้าปฏิความหมายนิมิตด้วย 그래서 이런 그 해석을 하기 위해서 이 에피루시스를 스펜스라는 학자는 계시, 나타냄이라는 말로 번역을 했어요. และคำศัพท์อย่างนี้เราเข้าใจว่าเป็นการเผย 그리고 ตีความหมายอย่างนั้น 안드리라는 학자는 충동, 프랑팅이라는 충동